นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมนี่ทุกคนอยากรู้กันไหมนี่ทุกคนอยากรู้กันไหมเดจาวูคืออะไรสวัสดีค่ะวิวจากชาแนลฟ้าวิวค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องง่าย5 minutesนะคะรายการที่วิวจะนำเอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ทุกคนฟังแบบง่ายๆแค่5 นาทีรู้เรื่องค่ะซึ่งเมื่อกี้วิวเปิดคลิปไปเนี่ยนะคะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเหตุการณ์มันซ้อนกันอะไรขนาดนี้หรือว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วแล้วหลายคนก็น่าจะรู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้เขาเรียกว่าเหตุการณ์เดจาวูนะคะแต่ทุกคนอยากรู้กันไหมว่าเดจาวูเนี่ยคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงเกิดเดจาวูใครเป็นคนคิดค้นเรื่องเดจาวูวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็จับเวลาสำหรับใครที่ไม่รู้จักศัพท์คำว่าเดจาวูมาก่อนนะคะคำว่าเดจาวูเนี่ยคือคำที่เอาไว้อธิบายเหตุการณ์เวลาที่แบบวันนี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วหรือเปล่าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วหรือเปล่าสิ่งนี้เนี่ยนะคะเราจะเรียกว่าเดจาวูค่ะซึ่งคำว่าเดจาวูเนี่ยนะคะเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะแปลว่าเคยเห็นมาแล้วนะคะในสมัยกรีกโบราณช่วงประมาณปีคริสต์ศักราช400ค่ะมีนักปราชญ์ชาวกรีกคนนึงนะคะชื่อว่าเซนต์ออกัสตินค่ะเขาเป็นคนที่เริ่มใช้คำว่าเดจาวูน่าจะคนแรกๆเลยเขาใช้คำนี้เรียก false memory นะคะหรือว่าความทรงจำที่ผิดพลาดค่ะคือเข้าใจว่าจำได้จริงๆแล้วไม่เคยมีนะคะกว่าคำว่าเดจาวูจะมามีความหมายแบบปัจจุบันเนี่ยก็ไปปี 1890 แล้วค่ะโดยเอมิล บัวรักนะคะนักจิตวิทยาคนนึงค่ะซึ่งเวลาที่ได้ยินคำว่าเดจาวูเนี่ยนะคะคนส่วนมากก็จะนึกถึงปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติค่ะก็จะคิดจินตนาการไปเลยว่าเฮ้ยที่เรารู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยเพราะว่าเรากลับชาติมาเกิดหรือเปล่าอันนี้เราเคยทำในชาติที่แล้วหรือว่ามันคือคำทำนายอะไรนะคะแต่จริงๆแล้วเหตุการณ์เดจาวูเนี่ยนะคะมีคำอธิบายในทางวิทยาศาสตร์ค่ะว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะเดจาวูเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบแป๊บเดียวมากๆแล้วมันก็เกิดขึ้นในสมองเราดังนั้นบางทีนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยยังไม่สามารถมาทดลองได้นะคะว่าไอ้ทฤษฎีที่เขาตั้งเนี่ยมันจริงหรือเปล่าวิวก็เลยได้แต่รวบรวมทฤษฎีมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าต่อไปนี้แหละคือสิ่งที่เขาเดากันว่าน่าจะเป็นสาเหตุของเดจาวูนะคะสำหรับคำอธิบายแรกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเดจาวูเนี่ยอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสมองส่วนความทรงจำค่ะคือมันเคยมีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เกิดขึ้นก่อนแล้วแหละแต่มันไม่ได้เหมือนเป๊ะๆประเด็นคือสมองส่วนนี้เราดันมีปัญหาหรือดันอะไรสักอย่างนึงทำให้เราเนี่ยนึกเหตุการณ์นั้นไม่ออกนะคะเราก็เลยจะแบบมีความรู้สึกคุ้นเคยที่ชี้ชัดเหตุการณ์ไม่ได้นะคะก็เลยกลายเป็นเดจาวูนะคะส่วนทฤษฎีถัดไปนะคะเขาบอกว่ามันคือ split perception ค่ะตอนครั้งแรกที่เราเห็นเหตุการณ์นี้นะคะที่มันคล้ายๆกันเนี่ยเราอาจจะแบบเห็นด้วยหางตาหรือเห็นด้วยผ่านๆมันก็เลยทำให้สมองเราเนี่ยเหมือนจะจำได้แต่จำไม่ได้นะคะเพราะว่าเราไม่สามารถสร้างความทรงจำได้จากการแบบวุบดังนั้นมันก็เลยทำให้สมองเนี่ยมีข้อจำกัดในการสร้างความทรงจำนะคะพอมาเห็นอะไรที่คล้ายๆกันอีกทีมันก็เลยแบบสับสนขึ้นมาค่ะส่วนทฤษฎีถัดไปนี่นะคะแอบน่ากลัวนิดนึงค่ะปกติแล้วสมองเราเนี่ยจะมีความทรงจำระยะสั้นกับระยะยาวแยกกันอยู่คนละส่วนใช่ไหมทีเนี้ยมันอาจจะเกิดความผิดพลาดขึ้นในสมองเรานะคะทำให้จังหวะนั้นน่ะแทนที่เห็นเหตุการณ์ตรงหน้าปุ๊บนะคะแล้วจะส่งไปที่สมองส่วนที่เป็นความทรงจำระยะสั้นเนี่ยบางทีสมองเราอาจจะแบบส่งปุ๊บไปที่ความทรงจำระยะยาวได้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานานแสนนานแล้วนะทางที่จริงๆเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะและมันควรจะอยู่ในความทรงจำส่วนแบบระยะสั้นค่ะส่วนทฤษฎีสุดท้ายเนี่ยนะคะจะแตกต่างจากอันอื่นนิดนึงค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราพูดถึงสมองส่วนความทรงจำทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะแต่ในทฤษฎีนี้เขาจะพูดถึงสมองส่วนตัดสินใจค่ะเพราะนักวิทยาศาสตร์นี่นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยพยายามจะทดสอบอ่านคลื่นสมองของอาสาสมัครแล้วก็พยายามจะจำลองเดจาวูอะไรขึ้นมาแล้วปรากฏว่าไอ้คลื่นสมองเนี่ยมันดันไปโผล่ในสมองส่วนการตัดสินใจไม่ใช่ส่วนความทรงจำนะคะดังนั้นเขาก็เลยพยายามจะอธิบายสิ่งนี้นะคะบอกว่ามันอาจจะเกิดจากว่าสมองเราเนี่ยมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานะสิ่งนี้มันเคยเกิดขึ้นหรือยังแล้วมันก็จะส่งไปตรวจสอบกับความทรงจำที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะว่ามันคล้ายกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแล้วถ้าสมมติว่าไอ้การตรวจสอบเนี่ยมันเจอสิ่งผิดปกติหรือมันเกิดผิดปกติขึ้นมามันก็อาจจะเกิดเป็นอาการเดจาวูได้นะคะซึ่งเขาก็อธิบายเพิ่มเติมค่ะบอกว่าแต่ไม่ต้องกลัวนะถึงเราจะบอกว่ามันเกิดจากสมองผิดปกตินู่นนี่นั่นมาหลายข้อแต่ในเมื่ออาการเดจาวูมันเกิดขึ้นบ่อยขนาดนี้แล้วมันเกิดกับแทบทุกคนขนาดนี้เนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วมันก็คือระบบการตรวจสอบของสมองเราแหละที่เหมือนรันไปแล้วเจอบั๊กเจออะไรมันก็แก้ไขของมันเองอะไรอย่างนี้นะคะแปลว่ามันอาจจะไม่ได้น่ากลัวหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดปกติจนรู้สึกว่าจะต้องไปแก้ไขมันค่ะเพราะว่าเดจาวูเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณบอกเราก็ได้นะคะว่าสมองของเราเนี่ยยังทำงานดีอยู่ยังแบบว่ามีการตรวจสอบตัวเองอยู่ไม่ได้ปล่อยไหลโฟคิดนู่นคิดนี่จำนู่นจำนี่มั่วซั่วไปหมดนะคะและด้วยคำอธิบายของทฤษฎี
ดีสุดท้ายเนี่ยนะคะมันก็แอบไปสอดคล้องกับแฟกต์นิดนึงค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าอาการเดจาวูเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในหนุ่มสาวมากกว่าเกิดในผู้สูงอายุนะคะและนี่แหละค่ะก็คือทฤษฎีทั้งหลายที่คนพยายามจะอธิบายเดจาวูแบบวิทยาศาสตร์นะคะอย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้เรายังไม่มีผลวิจัยหรือผลการทดลองที่ยืนยันได้ค่ะว่าเดจาวูเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่นะคะดังนั้นการเกิดเดจาวูก็คงยังไม่มีอันตรายต่อไปพวกเราก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติต่อไปอย่างไรก็ตามนะคะมันแอบมีดอกจันอยู่นิดนึงเหมือนกันว่าสำหรับใครที่เจอเดจาวูบ่อยเกินไปถี่เกินไปเดี๋ยวเจอนั่นเจอนี่ก็มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแน่ๆอันนี้อาจจะไม่ใช่สัญญาณของการระลึกชาติได้นะคะแต่ว่าเขาสันนิษฐานว่าเป็นสัญญาณของการที่เรามีความเครียดมากเกินไปหรือว่าอาจจะเป็นผลกระทบจากการใช้ยาอะไรบางอย่างมากเกินไปนะคะถ้าสมมติว่าเราเครียดมากไปหรือว่าใช้ยาอะไรมากไปจนมันไปกระทบกับการทำงานของสมองแล้วค่ะหมดเวลาค่ะทุกคนและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเดจาวูที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะอยากให้วิวหาเรื่องอะไรมาเล่าอีกคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะคุณรู้ไหมคะว่านอกจากเดจาวูเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่งปรากฏการณ์ค่ะที่ตรงข้ามกับเดจาวูโดยสิ้นเชิงเลยมันคือจาเมวูค่ะอันนี้จะตรงข้ามกันเดจาวูคือเราไม่เคยเจออันนี้มาก่อนแต่เราคุ้นเคยใช่ปะส่วนจาเมวูคือเราไปเจออะไรสักอย่างที่เราคุ้นเคยมันอย่างดีแล้วแหละแต่เรากลับรู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นมันก่อนเลยเราไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนเลยยกตัวอย่างเช่นมองหน้าคนคุ้นเคยมองหน้าคนรู้จักแล้วก็รู้สึกว่านี่มันคนแปลกหน้าหรือเปล่าหรือว่าเขียนคำนี้สะกดคำนี้มาได้ทั้งชีวิตอยู่ดีๆก็ขึ้นมาว่าฉันสะกดผิดหรือเปล่าหรือบางครั้งเราอาจจะแบบพูดคำเดิมซ้ำๆจนรู้สึกว่าคำนี้มันก็เป็นแค่เสียงนึงแหละเราไม่รู้ความหมายของมันก็เป็นได้เหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าใครเคยเจอลองคอมเมนต์มาคุยกับวิวด้านล่างได้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ